คนคิดเยอะมากว่าแบบใช้เส้นเรารวยตั้งแต่ไหนแต่ไรใครจะไปรู้นะคะว่าผมจะมาแนะนำวิธีการดื่มที่คอแข็งจากคนคอแข็งนะคะลุกหรือรอรับข้างล่างหรือข้างบนเสียงดังหรือเสียงเบา last one เรื่องที่ยูเคยเป็นเมียน้อยอันเป็นไงHello and welcome to I Can Teach แล้ววันนี้เราต้อนรับฝนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมันเผ็ดร้อนซะเหลือเกินที่นี่ ใช่ยินดีต้อนรับสู่ Sex Room ของติช่านะคะ แล้วคนคงจะแบบว่า what เข้ามาดูปกว่าทำไมฝนถึงมาวะฝนจะถามเลยทำไมถึงตัดสินใจมาก็รายการมันแฮปเพนขนาดนี้มันก็ต้องมีเราอยู่ในนั้นอยู่แล้วใช่ไหมค่ะแล้วที่จริงอะชากับฝนน่ะคือเราแฮงเอาท์กันแล้วดูคาแรคเตอร์ที่มันดูห่างกันแบบฟ้ากับเฮลอย่างนี้นะคะก็ยังคุยกันดูเรื่องนะคุยกันรู้เรื่องเพราะฉะนั้นฉันไม่รีรอเลยฉันถามคำถามอย่างนี้เลยด้วยความที่ยูมี image ที่เป็นคนเรียบร้อย cute innocent ความจริงมันเป็นไงคะก็ I will make you surprise เมื่อก่อนนะเวลาคนมองว่าแบบยูแอบเบลยูแบบสร้างภาพอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องมองเราแบบนั้นเราก็รู้สึกแบบตัวเล็กตัวน้อยรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยแต่วันนี้ในวัยที่แบบว่า29แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าดีให้ยูเห็นเราแบบเนี้ยพอมาเจอกันมันก็จะแบบไม่เป็นอย่างที่ยูคิดยูก็จะเซอร์ไพรส์ยูก็จะช็อกอะไรเงี้ยกูชอบอินเนอร์เจอกันแบบฉันจะฟาดให้ดูเลยเชียวโอเคด้วยความที่ยูเข้าวงการเด็กด้วยแหละมันมีความมองฝนเติบโตอะแล้วด้วยเสียงของยูที่อันนี้แบบเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นอย่างนี้แล้วพอเสียงมันรู้สึกว่า oh my god ทุกวันเราฝนคือวันที่ลูกคุณหนู all this thing มันมาด้วยกันคนคิดเยอะมากว่าแบบใช้เส้นเรารวยตั้งแต่ไหนแต่ไรคือแบบคือตรงกันข้ามเลยเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะคือแบบได้เงินไปโรงเรียนวันละ30 บาทแล้วก็นั่งรถเมล์ต่อ2 แถวธรรมดามากๆเลยไม่ได้แบบเอาคุณหนูไปโรงเรียนค่ะอย่างเงี้ยเหมือนในภาพที่คนเห็นจาก day one ที่เขาเห็นเราในหน้าจอคือแบบคนละเรื่องเลยอ่ะพอคุยเรื่องความ innocent กับความแอปมันเกี่ยวอะไรกับเซ็กส์มันเกี่ยวในเชิงของวิธีที่คนมองมาแล้ววิธีที่อาจจะเป็นที่ตรงข้ามมองเรามาแน่นอนเวลาคนมาจีบเพราะว่าเห็นเป็นอย่างนี้แล้วคาดหวังว่าเราต้องเป็นคนแบบนี้ดังนั้นหลายๆครั้งมันไปต่อไม่ได้เช่นแบบผู้ชายจะชวนไปแฮงเอาท์อยากดื่มแอลกอฮอล์เพื่อแบบมีเจตนาไม่ดีอ่ะเผื่อยูเมาแล้วยูจะแบบอะไรเงี้ยไม่ค่ะคอแข็งไม่ค่ะคอแข็งไม่สำเร็จนะคะเธอเมาก่อนฉันแน่นอนค่ะเพราะฉันมีสกิลในการดูแลตัวเองบอกเทคนิคไว้สาวๆคนไหนไปเดทแล้วผู้ชายเวลาเขาให้กินช็อตกินเลยอย่าปฏิเสธแล้วแก้วโค้กคายค่ะคือไม่ต้องทำให้สถานการณ์มันดูออกเวิร์ดแต่เราโฟล์ไปแล้วเขาก็เมาอยู่คนเดียวใครจะไปรู้นะคะว่าผมจะมาแนะนำวิธีการดื่มที่คอแข็งจากคนคอแข็งนะคะไม่แล้วฉันจะถามอย่างหนึ่งคือเมื่อติช่าเนี่ย judgment ที่เจอจากเกี่ยวกับเซ็กส์คือยูดูแรงยูผ่านทุกอย่างมาเยอะบลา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 แต่ฝนน่ะหรือว่าคนที่ดูอินโนเซนต์อ่ะมันจะโดนนี้แอปและเงียบเพราะฉะนั้นเนี่ยยูมีความเห็นยังไงกับการที่คนมาคอมเมนต์ว่าแบบแอปและเงียบก็โดนมาเยอะนะคือนานมากๆแล้วเป็นคำที่รู้สึกว่าค่อนข้างเฉยชาแล้วเพราะจริงๆก็จะบอกก็แรดค่ะแต่ดูไม่แรดเฉยๆเพราะหน้าตาเป็นคนเรียบร้อยคนเรามันหลากหลายอยู่แล้วอ่ะไม่ควรมีใครถูกว่าแรดไม่แรดด้วยก็แค่ค่าเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะเนี่ยแต่ยูว่าคนเขาทำอย่างนั้นเพราะอะไรที่ด่าใช่ว่าแรดเงียบอ่ะมันเป็นการด่าที่แบบมันบียอนแค่แรดนะเพราะยูแรดเราเงียบแปลว่ายูเฟกมันฉันรู้สึกว่าเป็นคำด่าที่เจ็บแล้วไม่ควรจะไปพูดกับใครรู้จักกันเหรอที่มาพูดสิ่งนี้แล้วได้อะไรกับชีวิตขึ้นมาแต่ฉันคิดว่านะ theory ของฉันคือมันเป็นเวที่สังคมต้านคนให้เป็นในเวนึงคือเหมือนกับเขามองว่าผู้หญิงควรเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพูดว่าคนหนึ่งแรดเงียบเนี่ยพยายามให้คนนั้นรู้สึกอับอายว่ามึงไม่ควรจะแรดและไม่ควรจะเงียบแต่ในสิ่งที่เขาพูดเขาไม่ได้พูดเพื่อให้คนนั้นปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นมันก็คือแค่ใส่อารมณ์อะแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะณปัจจุบันเนี้ยคนก็แบบเปิดใจมากขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าอะไรแบบเลิกทำได้แล้วมันหมดยุคที่จะทำสิ่งนี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนเด็กๆอ่ะเคยเจออะไรหรือเปล่าอาจจะไม่แค่จากผู้ชายแล้วจากผู้หญิงด้วยกันหรือใครก็แล้วแต่คอมเมนต์อะไรที่เกี่ยวกับ the way you are เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฝนน่ะเป็นขอพูดนะฝนมีความ express femininity ค่อนข้างเยอะแล้วการเป็นผู้หญิงในสายตาเขาอ่ะมันเจออะไรบ้างคือฉันรู้สึกว่าอาจจะเจอความกดดันหรือคอมเมนต์อะไรบ้างที่อยู่เจอบ่อย
ผู้หญิงด้วยกันเราก็มีช่วงที่มีข่าวว่าแบบเป็นเมียน้อยอย่างเงี้ยผู้หญิงมาคอมเมนต์เยอะมากอุ๊ยมันก็เป็นได้แค่เมียน้อยเขาหรือแบบว่าแล้วว่าแบบแอปแตกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว we gonna get ได้ into that later เราจะเล่นเกมกับฝนนะคะ เป็นการรู้จักเขากับเซ็กซ์ให้มากขึ้น ซึ่งเป็นการถามไวตอบไวให้เลือกระหว่างนะ โอเค กลางวันหรือกลางคืน กลางคืนค่ะ ลุกหรือรอรับ ลุกค่ะ โอเค ตีหรือฝอ ไม่เคยเดทหนุ่มฝออะ แต่ว่า open แต่ว่า open แต่ว่าไม่ Open มี experience เปิดไฟหรือปิดไฟ สลัว คำตอบเธอมันแซ่บมาก bad boy หรือ nerd bad boy ทุกอย่างที่เลือกมาคือ oh my god ข้างล่างหรือข้างบน ได้หมด เสียงดังหรือเสียงเบา last one เสียงดังสิคะ โอเคทำไม bad boy มันมี energy ของมันที่รู้สึกว่าแบบกูแบบมั่นใจ เขากล้าเทคแคร์เขากล้าพูดตรงๆเขาแสดงออกอย่างชัดเจนบางทีคนที่เรียบร้อยกว่าเขาจะเกรงใจเรามากๆไม่ค่อยกล้าพูดมันสื่อสารกันยากแล้วเราเป็นคนพูดตรง คุยตรง ต้องการความชัดเจนแต่พวกไทยบอยก็คือจะแบบพูดง่ายกว่ามันสื่อสารง่ายกว่าอะไรเงี้ย ตอนนี้นะคะเป็นเรื่องของ education นะคะเราเห็นว่า you study หนักมาก เรื่อง law ทำไมถึงมาเรียนกฎหมายคะ ก็คือย้อนไปเรื่องที่ว่าตอนนั้นนะมีเฟกนิวว่าเราเป็นเมียน้อย วันนี้เนี่ยไม่คุยกับพี่เลยนะหยิ่งจังเลยอ่ะที่ตอนตามแย่งผัวชาวบ้านเนี่ยไม่เห็นหยิ่งแบบนี้เลยอ่ะ เรารู้สึกว่าเราถูกเข้าใจผิดแล้วเรายอมไม่ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราต้องจัดการกับเรื่องนี้ดังนั้นมันก็ต้องสู่การแจ้งความสู่การจ้างทนายเพื่อแบบยื่นเรื่องต่างๆนานาเพื่อทำคดีเนี่ยแล้วพอคุยกับทนายเรารู้สึกว่าเขาถามอะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยการคุยกับทนายครั้งหนึ่งคือแพงมากนะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราอยากเรียน1เพื่อให้ตัวเองได้รู้ในสิ่งที่ไม่รู้2คือถ้ามีโอกาสอย่างเงี้ยก็อยากจะแชร์ความรู้พื้นฐานให้คนอื่น เพื่อให้1ปกป้องตั้งแต่ไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นหรือถ้าเกิดเรื่องขึ้นแล้วอย่างน้อยที่สุดก็จะรู้ว่าต้องทำตัวยังไงนี่คือสิ่งที่ทำให้เราอยากเรียนแต่ใบประกาศที่ว่าจบแน่ๆเนี่ยมันยังมาไม่ถึงไม่เป็นไร ไม่แล้ววันนี้แหละจะได้ใช้ความรู้นี้กับ sex ed นะคะคำถามเลยเคยโดน sexual harassment ไหมโอ้คิดว่าโดนมาเยอะมากๆมีข่าวที่โดนแอบถ่ายคลิปมันประมาณ 6-7 ปีที่แล้วภาพมันก็คือเหมือนแบบมันคือการเอาโทรศัพท์ยื่นมาจากห้องข้างๆแล้วเราแอดซูว่าต้องเป็นทีมงานเพราะโลเคชันนั้นใครจะเข้าไปต้องแลกบัตรประชาชนยังโชคดีว่ามันไม่ได้เห็นจนถึงขั้นที่แบบเราทำใจไม่ได้มันยังเป็นที่รู้สึกว่าโอเคเรายังทำใจได้แต่มันมีหลายคนมากๆที่มันโดนแบบน่ากลัวกว่านั้นโดนถ่ายจากข้างหน้าหรือโดนเห็นหมดเลยอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือเราเข้าใจเลยว่าแบบเขาจะต้องรู้สึกหนักขนาดไหนอ่ะพอเราทำยื่นเรื่องต่างๆนานาแจ้งความแล้วก็ตำรวจ IT ไปสืบที่เรื่องมันเร็วเพราะว่าไอคนที่เอาคลิปมาขายอ่ะมันไม่ใช่คนถ่ายนะเอามาขายแต่บังเอิญมีคนมาเห็นแล้วก็มาบอกเลยได้ไปแจ้งความแล้วสรุปขอถามหน่อยจับคนได้ไหมคนขายจับได้คนถ่ายยังไม่รู้ดิฉันไม่ใช่คนแรกที่โดนมีคนมากมายไก่กองที่โดนแล้วมันต้องเดินเรื่องยังไงอะฝนสมมติว่าใครก็ตามโดนแอบถ่ายสมมุติว่าเราเห็นคลิปสิ่งที่ง่ายสุดเลยก็คือยูไปแจ้งความณที่เกิดเหตุสมมติว่ายูเอาเป็นแค่ว่ายูเห็นคลิปจากที่บ้านยูไปแจ้งความสถานีที่บ้านดูแลเขตบ้านอยู่ไปถึงก็บอกเขาว่าจะมาแจ้งความโดนแอบถ่ายถ้าเราเป็นผู้หญิงเขาจะมีตำรวจผู้หญิงมาให้เราอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเราคาดเดาได้ไหมว่ามันที่ไหนเมื่อไหร่ช่วงเวลาประมาณยังไงแล้วก็แคปพวกหลักฐานต่างๆไว้ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่า URL คือเก็บหลักฐานให้ได้มากที่สุดคุณตำรวจนี่ก็จะไปยื่นเรื่องต่างๆนานาให้ซึ่งเคสมันเยอะมากๆบางทีก็รอนานอย่างตัวผลเองเวลารอก็คือแบบค่อนปีเหมือนกันนะเวลาแบบกว่าจะโอ้โหแล้วแบบเรื่องข่าวที่ออกกว่าจะโซฟเนาะใช่แล้วคือมันเยอะมากจริงๆคนที่แอบโดนถ่ายมันเป็นความรู้สึกที่แย่มากอะเลยไม่อยากจะให้คน encourage แบบมาแชร์อะไรที่มันเป็นคลิปหลุดรูปหลุดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคอะทุกคนอยากจะบอกว่าในการที่แอบถ่ายฉันเข้าห้องน้ำแล้วก็เอาลงคอมไปเนี่ยคือผิดพรบคอมด้วยแล้วยิ่งถ้าเป็นรูปตัดต่อสมมุติเขาเอารูปนูดใครบางคนแล้วตัดหัวติช่าไปแปะโพสต์ลงออนไลน์เงี้ยก็ผิดพรบคอมอีกมาตราหนึ่งแล้วซึ่งโทษเนี่ยมันจะไม่เท่ากันแล้วถ้าใครรู้อยู่แล้วว่าเป็นรูปตัดต่อ
เอาไปแชร์เอาไปอะไรผิดเหมือนกันนะคะ แต่จะบอกให้ฟังว่าสิ่งที่กำลังจะแชร์ให้ฟังเนี่ยคือเนื่องจากว่าพูดตรงๆว่าเป็นหนึ่งในคนที่ประสบเหตุเหล่านี้มาโดน sexual harassment เราก็เลยอยากจะเอาความรู้ที่เราพอจะรู้เนี่ยมาแชร์ให้คนอื่นได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วถ้าเราเจอเรื่องเหล่านี้มันมีกฎหมายดูแลคุ้มครองเราอยู่เหมือนที่ยูเคยถามว่าทำไมแล้วแบดคอมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยคนบอกว่าฉันมีเสรีภาพในการพูดฉันจะพูดอะไรก็ได้แล้วเสรีภาพจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนคือจะบอกว่าทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ภายใต้หลักประชาธิปไตยเรามีเสรีภาพติดตัวมาตั้งแต่เกิดแต่การที่ยูจะมาอยู่ร่วมกันในสังคมกับคนหมู่มากใช้เท่าที่ตัวเองจะไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นกรณีที่ถูกข่มขืนสามารถทำอะไรได้บ้างทางกฎหมายสิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือไปโรงพยาบาลเพื่อ1ตรวจร่างกาย2ถ้ายูโดนกระทำบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ใบรับรองแพทย์ต่างๆเสร็จแล้วยูก็ไปแจ้งความแล้วก็ถ้ายูมีข้อมูลมีหลักฐานอะไรทั้งหลายที่สามารถเก็บรวบรวมได้เนี่ยเก็บให้มากที่สุดมีข้อมูลมันก็ดำเนินการง่ายขึ้นอะไรเงี้ยหลายๆคนน่ะถูกใช้คำว่าเหยื่อส่วนตัวเราอะรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยมันทำให้เราไม่กล้า move on ไปข้างหน้าคือขนาดเราแค่โดนแอบถ่ายในเลเวลที่รู้สึกว่าเบากว่าคนอื่นอะไม่กล้าออกจากห้องอะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเดินสวนเขาอะเขาดูคลิปเราปะวะเขาดูคลิปเราปะวะเขาจะคิดยังไงกับเราหลายๆคนไม่ไว้ใจคนอื่นอีกเลยหรือบางคนเสียสุขภาพจิตไปเลยอ่ะดังนั้นไม่ว่าใครที่เจอเรื่องนี้อยู่อย่างแรกคิดว่าเราไม่ใช่เหยื่อไม่ใช่คนที่ต้องรู้สึกผิดคนที่ต้องรู้สึกผิดก็คือไอ้ชั่วนั่นแต่เราอ่ะต้อง stand up for ourselves อยู่เยียวยาตัวเองก่อนก็ได้แต่ว่าอย่าให้เกินอายุความจะได้ไปแจ้งความกับตำรวจขอถามตรงนี้อายุความมียังไงเป็นยังไงบ้างอายุความของแต่ละคดีมันจะเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่ความรุนแรงของคดีโอเคไม่ว่าโทษจะเล็กใหญ่มันก็จะมีระยะเวลาที่ไม่เท่ากันก็อยู่ที่ว่าเคสนั้นคือเคสอะไรแล้วเอาผิดในโทษที่มันหนักเบาขนาดไหนในเชิงของ sexual harassment ในอินเทอร์เน็ตมันมีเลเวลไหนยังไงบ้างอะฝนคือจริงๆเลเวลเนี่ยมันวัดยากมากๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์ในการพิจารณาว่าคำนี้ได้คำนี้ไม่ได้คือมันจะมีเขาเรียกว่าแนวคำพิพากษาศาลฎีกาก็คือศาลสูงสุดเนี่ยเขาก็เคยตัดสินเคสแบบนี้ว่าคำเหล่านี้เคยใช้ได้อะอนาคตถ้าเกิดมีเคสใกล้เคียงอีกมันก็มีแนวโน้มว่าเราจะจัดการกับคำเหล่านี้ได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำร้ายจิตใจมันทำให้เราเสียชื่อเสียงเนี่ยก็ไปแจ้งความเอาไว้ก่อนส่วนคำไหนได้ไม่ได้บ้างเนี่ยก็พยายามแคปหลักฐานเก็บไว้แต่จะบอกว่าคำไหนได้แน่ๆคำไหนไม่ได้แน่ๆเนี่ยมันยากมากเรื่อง sexual harassment หรือเรื่องแบบข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยเมื่อก่อนเป็นชายหญิงปัจจุบันถูกเปลี่ยนแล้วว่าเป็นผู้อื่นเป็นเหมือนเป็นบุคคลไม่ได้เป็นใครก็ได้ไม่ต้องเป็นชายทำหญิงแล้วถ้าเกิดโดนข่มขืนก็จะจัดอยู่ว่าโดนข่มขืนถูกต้องตอนนี้นะกฎหมายที่แก้ล่าสุดเนี่ยโอเคแต่ก่อนเอาจริงๆนะฉันมีเพื่อนเขาเป็น trans woman แล้วเขาบอกว่าเกิดคนมาข่มขืนเราอ่ะเราจะถูกนับเป็นอนาจารเหมือนกับเอากับหมาอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างนี้เรารู้สึกใจสลายมากอ่ะซึ่งมัน crazy มากแล้วฉันแบบ oh my god that's so sad แต่ดีใจแล้วที่วันนี้อยู่มาอัปเดตว่าผู้อื่นไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายใครก็แล้วแต่เนี่ยที่โดนแล้วเด็กอะเด็กโดนแค่ไหนยังไงมันเป็นไงอายุมีผลกับกฎหมายยิ่งอยู่อายุน้อยในเลเวลเขาก็จะบอกเอาไว้แหละว่าอายุเท่าไหร่ความหนักเบาของโทษมันก็มากขึ้นกันไปอยากถามหน่อยว่ามันมีอายุของกฎหมายไทยไหมที่ถือว่าผิดกฎหมายในการมีเซ็กส์อะคนหนึ่งอายุเกิน18คนหนึ่งอายุน้อยกว่า18อะมีเซ็กส์กันอะถ้าเกิดคนที่อายุน้อยกว่า18ไปแจ้งความต่อให้ตั้งใจมีนะก็ผิดกฎหมายมีเหมือนกันว่าแบบต้องไปฟ้องเหมือนกันลักษณะเดียวกันแต่เราไม่แน่ใจตัวเลขเป๊ะๆแต่ว่ามีกฎหมายลักษณะนี้อยู่เหมือนกัน Fun fact รู้หรือไม่ถึงแม้ผู้เยาว์ยินยอมให้คุณแต่ก็ยังสามารถฟ้องได้มาตรา 319 ผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่า15ปีแต่ยังไม่เกิน18ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารโดยที่ผู้เยาว์นั้นอาจจะเต็มใจด้วยต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่2ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 40,000 บาทถึง 200,000 บาทค่ะเป็นหนึ่งในเรื่องสุดท้ายแล้วอยากถามเรื่องที่ยูเคยเป็นเมียน้อยเป็นยังไงณวันนั้นเราเป็นแฟนกับคนหนึ่งอยู่ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เปิดตัวบังเอิญว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วรถมันชนแบรีเออร์คือตรงนั้นน่ะถนนมันมีน้ำมันก็เป็นข่าวเฮ้ยรถชนซึ่งมันก็ควรจะเป็นแค่ข่าวอุบัติเหตุรถชนแต่หัวใหญ่มากๆแบบท็อป3ประเทศไทยเอาไปเขียนฝนแบบเกิดอุบัติเหตุนี่ในข้อมูลแล้วเขาก็คงไป Google ชื่อนามสกุลผู้ชายที่มากับเราแต่เอารูปผิดเอารูปพี่ชายเขาและชื่อนามสกุล
ที่ผิดมา ซึ่งพี่ชายเขาเนี่ยแต่งงานแล้วก็มีลูกแล้ว2 คน ก็เลยมีพวกเพจต่างๆเนี่ยเอาไปเขียนจากข้อมูลเหล่านี้ต่อว่าเราอ่ะเป็นเมียน้อยเขาแบบอุ๊ยโป๊ะแตกเมียจับได้แล้วว่าไปเป็นชู้กับฝนสนันทชัดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วมันก็ลามไปทั่วโซเชียลคือออกจากโรงพยาบาลตื่นมาแล้วแบบหัวร้อนมากแบบอะไรวะเนี่ย แล้วตอนนั้นคือโดนหนักแน่ๆเลยอะ คือคอมเมนต์แบบเยอะมากๆๆๆๆคือแบบขึ้นเทรนด์ Twitter ทุกสำนักข่าวต้องเขียนถึงอะไรเงี้ยคือกลายเป็นว่าพอเขามีครอบครัวแล้วจริงๆแต่เขาเป็นตัวพี่ชายไงโอ้บ้านเขาก็วุ่นวายเหมือนกันอะตอนนั้นก็โชคดีว่าแบบโอเคด้วยความที่สนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทางบ้านเขาก็ออกมาช่วยโพสต์ว่าแบบข้อมูลมันผิด1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านเวลามา ที่จริงถ้าเกิดสำนักข่าวอยากจะเสิร์ชข้อมูลที่ถูกต้องก็ทำได้ใช่ไหม เรารู้สึกว่า หรือยังไง ไม่รู้ว่าทำได้หรือทำไม่ได้ แต่การที่คุณเป็นนักข่าวอย่างน้อยสุดคุณควรจะเขียนข้อมูลที่คุณรีเสิร์ชมาแล้วว่ามันถูกต้อง หรืออย่างน้อยถ้ามันผิดก็ควรมีคำขอโทษกันสักคำ เขาเคยขอโทษอยู่ไหม ไม่เคยได้รับคำขอโทษจากเพจไหนหรือสำนักข่าวไหนเลยว่าแบบสิ่งนี้คือขอโทษค่ะให้ข้อมูลผิดเขียนผิดมีแต่ลบหนี ยูโดนอย่างเงี้ยมันเสื่อมเสียชื่อเสียง อืม ต่อให้ไม่เป็นดาราหรือเป็นอะไรนะเอาจริงๆมันอาจจะไปเปลี่ยนความคิดของคนไปแล้วอะซึ่งมันเอากู้กลับไม่ได้บางอย่างมันกู้กลับไม่ได้อะ ถูกต้องเขาเรียกอะไรจรรยาบรรณนักข่าวมันต้องมีเดี๋ยวนี้หลาย ๆ ที่นะพูดเลยว่าเขาจั่วหัวหลาย ๆ อย่างให้มันแรงเขียนเรื่องไม่จริง เพียงเพื่อเรียกยอดไลค์เพื่อไทยอินโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนเสียสุขภาพจิตไปเลยที่เจอเรื่องแบบเนี้ยบางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าบางคนเสียการเสียงาน แล้วก็เรื่องหนึ่งคือเรื่อง negative viral เร็วกว่า positive อยู่แล้ว โดยทุนเดิมมันไปเร็วมากแล้วพอคนคอมเมนต์เร็วมากด่าแรงมากทำให้เสื่อมเสียเร็วมากแต่พอสมมติว่ามันมีการแก้ข่าวว่านี่เป็นเรื่องไม่จริงแล้วอยู่ ใครสนใจแล้วจ้ะเพราะสนุกไปแล้ว ใช่ บ๊ายบาย แล้วคนที่มานั่งแชร์กันเป็นแบบหมื่นคนพันคนเลยก็แล้วแต่ไม่มีใครที่บอกงั้นเรามารวมตัวกันขอโทษฝนหรือขอโทษติช่ากันเถอะทุกคนคือแบบ whatever ฉันรู้สึกว่าแบบมันคือไม่ได้ take responsibility ไม่ได้รับผิดชอบในสิ่งที่ยูคอมเมนต์ไปเลยอะคือบางคนไม่ได้โชคดีเหมือนเราที่มาพูดแบบว่าแก้ข่าวได้บางคนคือตอนนี้นะอาจจะมีคนที่ใช้หายใจกับข่าวผิดๆหรือการนินทาอาจจะไม่ได้แค่โซเชียลนะแต่อะไรที่มันเป็นเฟกที่มันไม่จริงอะเราไม่สามารถไปหาทีละคนได้แล้วบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้ไม่จริงนะมานั่งคุยกันนะเป็นอย่างเงี้ยของที่มันแย่ไปแล้วหรือพูดไปแล้วมันออกไปโดยที่แบบ out of my control เลยอะอยากให้คน mindful เรื่องนี้มากโอเควันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้ไปสามารถเอาไปนำใช้ในวันที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะแต่ก็อยากเอาไปป้องกันตัวเองไป protect ตัวเองไว้ก่อนกรณีที่โดนกระทำอะไรก็แล้วแต่ก็ไปเก็บหลักฐานไว้ไปโรงพยาบาลไปแจ้งความส่วนพวกชาวเน็ตที่เลิฟกันคอมเมนต์ก็คอมเมนต์แต่เรื่องดีๆเถอะค่ะเพราะว่าถ้าคอมเมนต์เรื่องไม่ดีเดี๋ยวนี้กฎหมายก็ดูแลคุ้มครองไม่อย่าคิดว่าใช้ ID ปลอมแล้วหนีได้เดี๋ยวนี้ตำรวจเก่งนะคะ ID ปลอมก็เจาะได้เหมือนกันก็คือแนะนำว่าทำแต่เรื่องดีๆเถอะค่ะเรื่องไม่ดีอย่าทำเลยคือจริงๆมันไม่มีใครที่อยากมานั่งแบบตื่นมาแล้วไปนั่งฟ้องทุกคนหรอกเอาจริงๆไม่มีใครในโลกคนไหนอยากมีคดีหรือต้องวุ่นวายกับการทำเคสต่างๆนานามันเดือดร้อนเรามันกระทบชีวิตเราจริงๆเราถึงจำเป็นที่จะต้องฟ้องคุณน่ะดังนั้นก็คือต่างคนต่างอยู่กันอย่างสงบเถอะค่ะงั้นก่อนไปฉันขอถามคนดูนะเคยมีเรื่องไหนที่ไม่ใช่เรื่องจริงที่คนนำไปพูดเกี่ยวกับยูแล้วมันไม่โอเคเป็นการแชร์ประสบการณ์ก็ได้นะฉันรู้สึกว่ายิ่งพอเรารู้กันหรือว่าแบบวิธีการว่ายูแก้มันยังไงหรือเป็นยังไงสำหรับยูมันทำให้คนอื่นที่มาอ่านมัน mindful มากขึ้น mindful คือแบบมีความแบบว่ะงั้นทีหลังเราจะไม่เป็นคนนั้นนะเราจะไม่เป็นคนที่ทำไม่ดีนะก็อยากให้มาแชร์กันนะคะฝนมีเมสเสจสุดท้ายหรือมีอะไรฝากไหมคะค่ะก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าใครจะเจอเรื่องร้ายไม่ว่าจะหนักหรือจะเบาคืออยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้อย่างน้อยก็มีพวกเรา2คนที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้คุณผ่านเรื่องนั้นไปให้ได้ค่ะมี YouTube เหมือนกัน YouTube สนันทชาติแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นไลฟ์สไตล์พาไปกินข้าวเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าสบายๆชิลๆแล้วก็ตอนนี้มีละครออนแอร์อยู่นะคะช่องวัน31ค่ะชื่อเรื่องมณีพยาบาทแล้วก็6เมษายนมีภาพยนตร์ค่ะอาตมาฟ้าผ่านะคะฝากด้วยค่ะโอเคค่ะก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ yes โอเคบายที่จริงฝนเขาแบบใส่ G string แล้วก็แค่แบบแปะจุกเดินตามถนนเลยนะคะคือฉันจะใส่อะไรก็ได้อยากจะใส่กางเกงอยากใส่กระโปรงอยากจะ
dress up whatever แต่การที่ยูมาแบบจินตนาการหรือคาดหวังให้ผู้หญิงในมุมมองของยูอย่างเงี้ยต้องมาแต่งนั้นแต่งนี้คือเชยมากคือมันหมดยุคที่จะมาแบบใช้เป็นใหญ่คือแบบว่าเอาแล้ว